อันเดรเยอร์มักหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครนประกาศความเป็นไปได้ในการที่ยูเครนจะเปิดรับการมีส่วนร่วมของรัสเซียในการประชุมสันติภาพครั้งต่อไปขณะที่เขาจัดการประชุมทางวิดีโอคอลกับผู้สื่อข่าวในคืนวันอังคารเพื่อเสนอมุมมองของยูเครนเกี่ยวกับการประชุมสุดยอดสันติภาพที่จัดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่รีสอร์ทในเมืองลูเซนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เยอร์มักเผยว่าคณะทำงานกำลังจัดเตรียมการประชุมครั้งต่อไปเพื่อติดตามผลการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์รวมถึงกำลังร่างแผนงานซึ่งคาดว่าจะได้รับการสนับสนุนจากนานาประเทศสำหรับการประชุมครั้งต่อไปและยูเครนคิดว่าเป็นไปได้ที่จะเชิญตัวแทนจากรัสเซียเข้าร่วมแม้ว่ายูเครนจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกแต่เซเลนสกี้ได้พยายามมากขึ้นเพื่อจะได้รับการยอมรับในแผนสันติภาพที่ยูเครนกำหนดแต่การประชุมในสวิตเซอร์แลนด์ยังคงประสบความล้มเหลวในการได้รับการยอมรับซึ่งหลายประเทศปฏิเสธที่จะลงนามในแถลงการขั้นสุดท้ายอีกทั้งจีนปฏิเสธคำเชิญให้เข้าร่วมการประชุมเนื่องจากรัสเซียไม่ได้รับเชิญซึ่งจีนกล่าวหาว่าหากปราศจากรัสเซียแนวคิดเรื่องการเจรจาสันติภาพก็ไร้ความหมายตั้งแต่เริ่มต้นขณะที่รัฐบาลของเซเลนสกี้ออกกฎหมายห้ามการเจรจาใดๆกับผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันอย่างไรก็ตามเยอรมันยืนยันว่าการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ประสบความสำเร็จพร้อมระบุการประชุมครั้งต่อไปจะมีประเทศต่างๆเข้าร่วมมากขึ้นและว่ายูเครนนั้นมีเหตุผลและพยายามจะรวมประเทศที่มีส่วนรับผิดชอบในสงครามเข้ามาเพื่อสนับสนุนสูตรสันติภาพของเซเลนสกี้ก่อนหน้านี้รัสเซียปฏิเสธพิมพ์เขียวสันติภาพที่เสนอโดยเคียฟว่าเลื่อนลอยไร้เหตุผลโดยปูตินยืนยันว่าเงื่อนไขเบื้องต้นสำหรับการเจรจาคือยูเครนต้องยอมรับอธิปไตยของรัสเซียเหนือไครเมียโดเนสดูฮานเคอร์ซอนและซาโปริเซียรวมถึงตั้งคำถามถึงความชอบธรรมของรัฐบาลเซเลนสกี้ซึ่งการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดียูเครนสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการไปแล้วเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมและรัฐธรรมนูญยูเครนไม่ได้กำหนดวิธีการขยายออกไปขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยูเครนบางคนกล่าวว่าเยอรมันคืออำนาจที่แท้จริงในรัฐบาลและการกวาดล้างเจ้าหน้าที่คู่แข่งของเขาได้ทำลายความไว้วางใจของชาติตะวันตกขณะเดียวกันจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐกล่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงเชื่อมั่นว่านาโต้จะเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของยูเครนได้สักวันหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นการเข้าสมาชิกเคอร์บี้กล่าวว่าเส้นทางสู่การเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครนยังอีกยาวไกลแต่หนึ่งในเงื่อนไขสำคัญลำดับแรกคือยูเครนต้องเป็นฝ่ายชนะสงครามกับรัสเซียซึ่งรัฐบาลวอชิงตันและพันธมิตรกำลังพยายามสนับสนุนอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ยูเครนไปถึงจุดนั้นและรัฐบาลเคียฟต้องแก้ปัญหาการทุจริตภายในประเทศให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ส่วนทางด้านรัสเซียกำลังเดินเกมถกกับบรรดาพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดในประเด็นประจำการขีปนาวุธพิสัยไกลทัสนิวอ้างคำกล่าวของเซอร์เกย์เรยาฟคอฟรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียว่ามอสโกมีพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดทั้งในเอเชียและละตินอเมริกาซึ่งประเทศเหล่านั้นสถานการณ์ด้านความมั่นคงมีความสำคัญเป็นอย่างมากไม่มีอะไรใหม่ในเรื่องนี้ประเด็นการประจำการอาวุธพิสัยไกลเคยถูกหยิบยกขึ้นมาหารือกับคู่หูของเราระยาฟคอฟไม่ได้กล่าวถึงชื่อประเทศใดแต่เขาบอกว่าการพูดคุยหารือดำเนินการด้วยความเคารพอย่างสูงต่อพันธสัญญาต่างๆที่ประเทศเหล่านั้นต้องแบกรับภายใต้สนธิสัญญาระหว่างประเทศในนั้นรวมถึงสนธิสัญญาที่รัสเซียไม่ได้เป็นรัฐภาคีด้วยระยาฟคอฟบอกด้วยว่าการติดต่อทางการทูตระหว่างรัสเซียกับสหรัฐจะถูกปรับลดลงสู่ระดับต่ำสุดเหลือเพียงเรื่องวีซ่าและประเด็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเท่านั้นและในอนาคตสถานการณ์อาจจะเลวร้ายกว่านี้หากสหรัฐตอบโต้ด้วยการที่จะยึดทรัพย์สินของรัสเซียที่มีมูลค่ากว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ส่วนใหญ่อยู่ในสถาบันการเงินของยุโรปไม่ใช่สหรัฐมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ